พี่ชอบเลยนะแฮกที่มีการดีไซน์แลนด์สเคปเป็นแบบเหมือนเป็นสะพานอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าใครที่ดูก็น่าจะคิดว่าเฮ้ยเหมือนเป็นทางเข้านะแล้วก็ดีไซน์ approach ว่าเป็นสะพานเข้าบ้านไปแต่ว่าจริงๆตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของการดีไซน์ลักษณะเหมือนเป็น Secret Garden ที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเลยใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาไล่ดูกันแล้วกันนะว่าทำไมถึงมีการดีไซน์พื้นที่แลนด์สเคปด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการจัดการไซต์ด้วยใช่ไหมใช่ครับด้วยความที่ไซต์เนี่ยครับเป็นไซต์ที่หน้าแคบมากครับประมาณสัก18 เมตรลึกประมาณ63 เมตรครับการออกแบบเราพยายามจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นประมาณ5 ส่วนโดยที่2 ส่วนแรกครับเป็นส่วนแลนด์สเคปหรือเป็นส่วนอินโทรสเปซนะครับแล้วก็อีก2 ส่วนกลางครับเป็นส่วนของบ้านแล้วส่วนสุดท้าย1 ส่วนสุดท้ายครับเป็นส่วนของแลนด์สเคปที่เป็น Secret Garden แบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับพอเราเจอพื้นที่ที่มันเป็นแบบหน้าแคบแล้วลึกๆแบบนี้เนี่ยลักษณะเหมือนเกือบจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วครับมันจะมีความยากในแง่ที่ว่าจะจัดการยังไงให้คนสามารถเข้ามาใช้ชีวิตหรือว่าใช้สเปซต่างๆได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันไกลอะไรแบบนี้ใช่ครับอย่างจริงๆถ้าเกิดว่าเจอเป็นพื้นที่ที่มันแบบลึกๆยาวๆแบบนี้บางคนอาจจะเลือกแยกแมสอาคารก็ได้ใช่ไหมบางทีอาจจะมีข้างหน้าข้างหลังอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำอาคารที่แบบอยู่ข้างหน้าทีเดียวอาจจะชิดมาด้านหลังก็ได้แบบนี้อย่างของแฮกเองทำไมถึงเลือกให้อาคารแบบอยู่กลางเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเหตุผลอีกประมาณ3 ประเด็นเหมือนกันนะครับประเด็นแรกคือเหมือนเรื่องของเราอยากยกอาคารขึ้นมาสูงแสดงว่าการยกอาคารขึ้นมาสูงจากถนนที่ประมาณสัก1.50 ถึง 2 เมตรนะครับด้วยความที่คอนเทกต์มันเป็นบริเวณที่เป็นแบบชานเมืองของนนทบุรีครับมันก็จะมีเรื่องของน้ำท่วมพื้นที่เดิมของอาคารครับเป็นท้องร่องเก่าครับซึ่งตอนที่เรามาดูไซต์ครั้งแรกครับมันจะเป็นเหมือนเป็นท้องร่องที่ลึกประมาณ1.50 เลยอะไรเงี้ยครับแสดงว่าตรงนี้มีน้ำท่วมถึงที่ปริมาณนึงด้วยอะไรเงี้ยครับแสดงว่าตัวอาคารที่1ของเราต้องพยายามไม่ให้อยู่ใกล้กับที่ดินด้านหน้ามากที่สุดต้องมีระยะประมาณช่วงเวลาหนึ่งเพื่อทำให้มีสโลปของถนนนะครับขึ้นมาตกตัวบ้านได้อันที่2ครับบริเวณบ้านข้างๆบ้านที่เป็นไซต์คอนเทกต์อยู่ข้างๆอยู่ติดกันนะครับคือตัวบ้านเขาจะชิดอยู่ด้านหน้าเลยการที่ขยับมาอาคารอยู่ช่วงตรงกลางครับทำให้เราเหมือนได้แบบเหมือนหลบเพื่อนบ้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วส่วนที่3ก็คือหมายถึงว่ามีฟังก์ชันหนึ่งที่ลูกค้าต้องการคือต้องการให้มีส่วนพื้นที่หลังบ้านหรือเป็นพื้นที่แบบ private space ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าการที่วางอาคาร2 ส่วนอยู่ตรงกลางครับมัน make sense ในเรื่องของ context แล้วก็ของการใช้งานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆถือว่า point เนี้ยเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันเวลาเรามีที่ดินมาหลังๆพี่ก็จะสนใจในแง่ที่ว่าตัวบ้านควรอยู่ตรงไหนแลนด์สเคปอยู่ตรงไหนการจัดวางตำแหน่งถือว่าสำคัญเหมือนกันทั้งในวันนี้แล้วก็อนาคตด้วยนะมันมี point นึงที่แฮกบอกพี่ว่าเราก็เล็งๆไว้แล้วว่ามีโอกาสที่ข้างๆมากเขาจะสร้างบ้านเหมือนกันใช่ครับด้านหลังครับด้านทิศตะวันออกของบ้านนะครับก็จะมีแผนว่าอาจจะโอกาสจะมีคนมาสร้างบ้านได้เหมือนกันแต่ด้วยความที่เราก็จะวางเป็นขอดตัว U ไว้ครับแต่ตรงบริเวณนั้นก็เผื่อสำหรับการปลูกต้นไม้สูงหรือการสร้างระแนงอะไรบางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมุมที่เป็นตรงสระว่ายน้ำใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับก็เผื่อในกรณีที่มีคนมาสร้างบ้านตรงนั้นไว้เราก็จะทำเป็นแนวต้นไม้สูงประมาณนั้นใช่ครับพี่สนใจในเรื่องของความสูงที่เราบอกว่าตัวบ้านมันก็จะสูงจากพื้นขึ้นมาแบบเกือบ2 เมตรเลยใช่ครับประมาณนั้นซึ่งตรงนี้อย่างเวลาที่เรายืนอยู่บริเวณสวนด้านหลังก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีระยะจากตัวบ้านใช่ครับกับพื้นดินตรงนี้ที่เป็นสวนนะครับใช่ครับจริงๆแล้วตัวบ้านเราสูงขึ้นมาประมาณ2 เมตรเพื่อเหมือนป้องกันน้ำท่วมต่างๆจากถนนด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ฝั่งหน้าบ้านเราจะไม่รู้สึกเพราะเราจะเหมือนอินโทรสเปซมาใช่ครับมาด้วยแต่หลังบ้านมันจะถูกยกระดับต่างกับพื้นดินสูงมากๆแต่เหมือนในตอนแรกที่เราออกแบบไว้ครับเราอาจจะอยากทำให้เป็นเหมือนสโลปลงไปหลังบ้านครับแต่ทางแลนด์สเคปครับเหมือนพยายามคิดกลับอีกวิธีนึงเพราะว่าเหมือนทางแลนด์สเคปคิดเผื่อในเรื่องของการเซอร์วิสท่อต่างๆที่อยู่ใต้ดินนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราทำเนินขึ้นมาใช่ไหมครับมันต้องยกเหมือนพวกคองานหลบต่างๆขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้การเซอร์วิสยากครับแล้วการทำเส้นแบบนี้ครับคือทำเป็น2 circulation คือด้านล่างก็สามารถเซอร์วิสได้ท่อต่างๆอยู่ข้างล่างใต้ดินได้ไม่ต้องยกขึ้นมาอะไรเงี้ยครับlow maintenance หรือว่าการที่มันทำง่ายๆตอนที่แบบอนาคตอะไรเงี้ยได้ด้วยตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีระดับจากตัวบ้านแล้วก็ลงมาอย่างพื้นที่สูงหน่อยแต่ว่าตรงนี้คือคิดเรื่องแลนด์สเคปมาแล้วใช่ครับแล้วก็ใช้วิธีการดีไซน์ว่าแบบจากบ้านเนี่ยเป็นสะพานมาก่อนละกันแล้วค่อยลงมาอีกทีนึงใช่ครับข้างล่างก็รอดได้เดี๋ยวรอดได้ด้วยใช่ครับแล้วฟังก์ชันข้างล่างที่รอดได้ด้วยครับเป็นฟังก์ชันที่คุณพ่อของคุณเปิ้ลนะครับมาเหมือนจ็อกกิ้งตอนเช้าหรือตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับในช่วงเวลาพักผ่อนเป็นรอบๆเลยเป็นลูปของบ้านได้เลยครับก็สังเกตว่า circulation เนี้ยจะถูกคอนเนคมาจากหน้าบ้านที่เป็นเส้นแล้วก็ทางแลนด์สเคปครับดีไซน์ว่ารู้สึกว่าตัวบ้านมีความแข็งมีความแบบเท่ๆแล้วแบบทำได้แล้วแลนด์สเคปอยากให้มันดูซอฟต์ลงนิดนึงอยากให้มันมีความเคิร์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะคอนเนคกับส่วนที่เป็นส่วนของบันไดวนในบ้านใช่ครับที่มีความเบาๆโค้งๆหน่อยมีความแบบให้รู้สึกแบบเหมือนเป็นแบบ
ลูกค้าแบบผู้หญิงนิดนึงอะไรเงี้ยครับวันนี้ใช่แล้วก็ทำให้มีความเบาๆซอฟๆถ้ามองจากท็อปวิวอะไรเงี้ยจะเห็นว่ามันจะมีแลนด์สเคปที่มีความนุ่มๆหน่อยที่อยู่ในบ้านที่มันมีความแบบแข็งๆหรือมีความแบบเท่ๆอะไรเงี้ยประมาณครับจริงๆก็ทั้งเส้นสายของทางเดินนะใช่ครับหรือว่าตามแนวขอบของพวกหญ้าพวกอะไรที่เป็นเราทำเป็นเบิร์มขึ้นมาโค้งด้วยแล้วก็จะเห็นว่ามีการเคิร์ฟในทุกๆส่วนเลยใช่ครับครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการจัดการที่ดินนะครับแล้วเรารู้แล้วแหละว่าตัวบ้านจะอยู่ตรงกลาง2ส่วนเลยอีกอย่างนึงก็คือมันจะมีโจทย์ requirement ที่เจ้าของเขาแบบ request มาเลยใช่ไหมครับผมใช่ครับก้อนแรกครับก็คือลูกค้าต้องการเหมือนให้บ้านventilation เหมือน 100% เหมือนให้รู้สึกว่าได้อยู่บ้านแบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เนี่ยครับแล้วก็ต้องการแสงธรรมชาติอันที่2ครับต้องการบ้านที่เป็นเหมือนมีความ timeless หมายถึงว่าอยู่ตลอดเวลาสีหรือโทนสีภาพรวมของภายนอกยังรู้สึกแบบไม่ว่าผ่านไปแค่ไหนก็ยังสวยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอันที่3ก็คืออยากได้พื้นที่ที่ห้อยขาได้จากด้านชั้น2จากห้องนอนอะไรเงี้ยครับก็คือเป็น requirement แรกๆที่ต้องการเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ทีนี้ในเรื่องของทิศแสงแดดนะครับเมื่อกี้อยากให้พูดต่อนิดนึงว่าพอเราจัดการไซต์ที่ดินแล้วตัวบ้านเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวยูใช่ครับมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเป็นขอดตรงกลางทำไมถึงเลือกเปิดมาด้านนี้มันจะเป็นเหมือนเปิดเข้าหาด้านตะวันออกใช่ครับเริ่มจากตัวบ้านก่อนครับด้วยความที่หน้าบ้านมันแคบมากๆครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเวลามองจากด้านหน้าครับมันดูกว้างมากๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะรูปด้านของด้านหน้าที่เป็นฝั่งถนนนะครับมันจะเห็นหน้าแคบมากๆแสดงว่าด้านหน้าเนี่ยมันต้องถูกเป็นแบบขยายให้เกือบเต็มไซส์ที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวยูเนี่ยด้วยความที่เราสึกว่าฟังก์ชันสระว่ายน้ำหรือฟังก์ชันที่เป็น living room ครับจะถูกใช้งานในช่วงตอนเย็นมากที่สุดเลยครับเราคิดว่าการที่เรามีบ้านเป็นตัวยูครับทุกทิศทางทุกมุมของบ้านจะถูกเงาบังได้ทุกทั้งช่วงวันของวันนะครับประมาณนั้นทำให้ตอนเย็นนะครับทำให้ได้พื้นที่นั้นได้ใช้งานจริงๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ living room ล่มด้วยแต่เราก็จะมีเหมือนชายคาที่ตะวันตกต่างๆครับที่เบิ้ลเป็นคอริดอร์ด้านบนด้วยครับเหมือนยื่นประมาณนึงด้วยแล้วก็ด้านหน้าเหมือนกันที่ยื่นเป็นแบบชายคาขึ้นมาเพื่อบังแดดทางทิศตะวันออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้รู้แบ็คกราวด์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้แฮกพาไปดูบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าเลยครับได้เลยครับตอนนี้แฮกก็พาเรามายังบริเวณส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยตั้งแต่รั้วพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีการเปลี่ยนระดับอย่างที่แฮกบอกนะครับเพราะจริงๆเดี๋ยวตัวบ้านขึ้นไปเนี่ยมันจะสูง2 เมตรเลยนะใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยกินพื้นที่ไปเยอะเลยนะครับแล้วก็มีงานแลนด์สเคปที่ดีไซน์มาแบบจัดเต็มอยู่เหมือนกันใช่ครับเราพยายามเซตตัวอาคารออกจากตัวถนนประมาณ2ช่วงอาคารทั้งหมดนะครับเพื่อทำให้ตัวบ้านที่สูงมากๆครับไม่รู้สึกว่ามันมีการแบบเปลี่ยนระดับที่แบบมันเร็วเกินไปแลนด์สเคปจะมีความสูงประมาณนึงที่ทำให้เหมือนถูกล้อมด้วยภูเขาอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็เวลาอยู่ในบ้านถูกปิดประตูรั้วครับเราจะมองเห็นแลนด์สเคปที่เป็นเนินเข้าไปอะไรเงี้ยครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าถูกดีไซน์มาให้เหมือนเป็นเนินหรือเป็นเบิร์มขึ้นไปแล้วค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะฮะใช่ครับอยู่ระดับศีรษะเราเลยครับให้เหมือนถูกล้อมด้วยgreen area บริเวณนี้ก็คือจะถูกทำเป็นเหมือนผนังกันดินนะครับเหมือน wall bearing ครับป้องกันดินสไลด์ครับเหมือนสร้างให้เป็นเหมือน boundary ของดินอยู่แล้วก็เหมือนปลูกต้นไม้ให้เป็นเนินเข้าไปครับครับแล้วก็ยังคงเห็นเส้นสายโค้งนะครับซึ่งก็จะต่อเนื่องจากส่วนหลังบ้านนั่นเองใช่ครับถูกต้องครับโดยที่ฝั่งขวาของเราครับก็จะเป็นเหมือนเส้นที่ต่อเนื่องไปจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านเหมือนกันเป็นเหมือนเส้นเซอร์วิสที่เป็นเส้นสีขาวคอนเนคไปด้านหลังบ้านได้เลยครับแล้วก็พวกมันจะมีลักษณะของ landscape design ถึง gradient ต่างๆครับที่เป็นแพทเทิร์นของ landscape เพดานพื้นนะครับมันจะคอนเนคกับตัวที่เป็น gradient ของฟาซาดของบ้านที่ทำให้หน้าที่เหมือนกับว่าทำให้เหมือนมีลูกเล่นขึ้นมานิดนึงครับตรงนี้อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับว่าตัวเส้นเนี่ยจากห่างๆมันจะค่อยๆถี่เข้ามาเรื่อยๆใช่เลยครับใช่เลยแล้วก็ไปสอดคล้องกับด้านบนอาคารที่เห็นว่าเป็นเส้นตั้งถี่ๆแล้วก็ห่างออกใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมโยงมาในแง่ของงานออกแบบสถาปัตย์ exterior design เนี่ยเจ้าของมีรูปแบบมาให้ก่อนไหมนะว่าอยากได้ reference แบบ modern สีแบบไหนอะไรยังไงครับก็จริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการคืออยากให้มันtimelessแล้วก็อยากให้บ้านมันดูแบบเหมือนอยู่ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แสดงว่าเราก็พยายามจะใช้สีที่มัน simple เช่นขาวดำเทาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราอยากให้บ้านมันมีมิติที่แบบเหมือน contrast กันนิดนึงครับเราก็เลยพยายามจะสร้างแมสออกเป็นประมาณ3กล่องแรกเนี่ยเป็น parking ที่เป็นสีดำเหมือนเป็นเบจนิดนึงแล้วก็จะมีส่วนท็อปที่เป็นเหมือนส่วนที่เป็นตัวอาคารด้านบนนะครับส่วนเป็นส่วนห้องนอนพอดีครับที่เป็นสีขาวและอีกกล่องนึงครับจะเป็นกล่องกระจกส่วนที่เขาเป็นฟิตเนสครับอีกกล่องนึงก็คือเป็น3กล่องถ้ามองจากภายนอกครับก็เหมือนอยากให้มันมีมิติที่เหมือนซ้อนทับหรือมันมีการแบบยื่นหดที่แตกต่างกันเพื่อมิติของหน้าบ้านด้วยนอกจากแทนที่มันจะแฟลตอะครับท
จริงๆส่วนหนึ่งที่เรามีคุยตั้งแต่แรกเลยก็คือด้วยความที่ที่ดินมันเป็นหน้าแคบครับผมแฮกก็อยากจะดีไซน์เหมือนให้มันเต็มที่สุดใช่ครับแต่อยากให้เต็มแบบมีมิตินิดนึงอาจจะไม่ได้ให้มันแฟลตเรียบไปแต่อยากสร้างมิติให้มันมีความแบบสลับกันหรือความแบบทึบโปร่งอีกแบบนึงเลยนะครับประมาณนั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตก็คือด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการเจาะวอยอะไรเลยนะใช่ครับคือจะเป็นทึบหมดเลยคือด้วยความที่ด้านหน้าครับเป็นทิศใต้ครับแล้วก็อยู่ตรงบริเวณที่เป็นห้องน้ำกับขอดห้องน้ำพอดีครับแสดงว่าการเจาะวอยไม่ได้แบบเอฟเฟกต์กับด้านหน้าเท่าไหร่ผมก็เลยเลือกที่เป็นผนังทึบแต่ผนังทึบแบบไหนที่จะทำให้ดูแบบมีดีไซน์หรือมีลูกเล่นขึ้นมาผมก็พยายามจะใส่เป็นแพทเทิร์นต่างๆนะครับก็คือ1ก็คือเป็นแพทเทิร์นที่เป็นเหมือนพวกวัสดุปิดผิวครับขึ้นมาแล้วก็เพื่อทำให้1ก็คือป้องกันเหมือนรอยร้าวต่างๆของผนังได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้วิธีการทาสีธรรมดาเพราะว่าเวลามีปัญหาก็แค่ทาสีทับอะไรครับประมาณนั้นครับอย่างที่บอกว่าตัวเส้นๆเนี่ยมันคือเป็นวัสดุปิดผิวเหรอครับมันเป็นเหมือนคอนกรีตซีเมนต์นะครับประมาณนั้นซึ่งมันก็จะเป็นเส้นๆใช่ครับแล้วก็เหมือนทาสีทับได้เลยครับทีนี้ในส่วนของรูปด้านข้างครับมีการดีไซน์เอ็กซ์เทียร์ไว้ยังไงบ้างโอเคครับด้านข้างเราพยายามจะดีไซน์ให้มัน follow กับเรื่องของทิศทางของแดดด้วยด้านที่มีแดดแรงๆเหมือนที่ตะวันตกครับเราทำเป็นระแนงและเป็นแพทเทิร์นต่างๆเพื่อ1ก็คือเพื่อการป้องกันแสงแดดแล้วก็ที่2คือเหมือนช่องว่างของมันก็คือทำให้แสงแดดเข้ามาในบ้านได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนบางส่วนเซอร์วิสพวก conditioning unit ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ในส่วนที่เราต้องการเปิดหรือต้องการมุมมองเช่นทิศตะวันออกอะไรเงี้ยครับเราก็เปิดโล่งเพื่อให้เห็นคอนเทกต์ได้ชัดเจนขึ้นครับผมอีกอย่างนึงที่ต้องถือเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยในการที่เวลาเราทำบ้านโมเดิร์นเนี่ยแล้วเราไม่อยากให้มันมากวนฟอร์มของภายนอกก็คือเรื่องของหลังคาใช่ครับด้วยความที่ความสูงของเรามันจะไม่ได้สูงมากตัวอาคารนะครับเราก็พยายามจะทำหลังคาไงให้สโลปมันต่ำที่สุดซึ่งหลังคาที่เราใช้ได้มันต่ำประมาณ1 องศาประมาณนั้นนะครับมันสามารถป้องกันความร้อนได้ดีทิศตะวันออกของเราครับถึงจะเป็นทิศที่แบบว่าแสงโอเคครับแต่มันจะมีช่วงเช้าครับที่แดดเข้าบ้านได้สูงมากๆเหมือนกันเราพยายามจะใช้โครงสร้างที่มันดูเบาแล้วสามารถยื่นได้เยอะที่สุดเลยครับเป็นหลังคาที่เชดเบาแล้วก็สำคัญก็คือเหมือนทางลูกค้าครับต้องการที่จะเหมือนอนาคตที่จะติดโซลาร์เซลล์บริเวณหลังคาชนิดนี้สามารถติดตั้งภายหลังได้แล้วก็ผืนมันใหญ่มากๆแล้วผืนมันเรียบมากเราสามารถขึ้นไปเหยียบได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ทุกมิติของการใช้งานเลยทั้งเรื่องของป้องกันความร้อนสแปนที่กว้างแล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่เบาครับแล้วก็รวมถึงการติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือการสวิตช์ในอนาคตได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับปกติแล้วเวลาที่เราพูดกันถึงเรื่องหลังคาเนี่ยมันก็จะมีเพนพอยต์ประมาณ4เรื่องหลักๆนะที่เรากังวลกันก็คือเรื่องของน้ำรั่วซึมเรื่องของความร้อนเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของงานดีไซน์นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับระบบหลังคาแฟลกจากแบรนด์ D1 นะครับที่จะช่วยแก้ไขทุกปัญหาที่ผมพูดไปเลยนะครับแฟลกเป็นระบบหลังคาสำเร็จรูปด้วยมาตรฐานจากประเทศเยอรมันนะครับที่รวมทั้งหลังคาเชิงชายและฝ้าอลูมิเนียมเข้าไว้ด้วยกันในโซลูชันเดียวครับทำให้ติดตั้งได้ง่ายบนโครงสร้างเหล็กแบบ dry process นะครับซึ่งเหมาะกับทั้งงานก่อสร้างใหม่และงานต่อเติมรีโนเวทครับสำหรับปัญหาเรื่องแรกนะครับน้ำรั่วซึมไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าหลังคาแฟลกเนี่ยจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวแบบไร้รอยต่อหรือว่า homogeneous นะครับโดยเขาจะติดตั้งด้วยการรีดร้อนที่หน้างานหลังคาก็เลยจะไม่มีรอยต่อให้น้ำเข้าได้ถือว่ากันน้ำได้ 100% และขอบหลังคาทุกรอยต่อก็จะมีตัวจบด้วยครับถัดมากับปัญหาเรื่องความร้อนนะครับหลังคาแฟลกจะมีฉนวนกันความร้อนที่มีค่า R value สูงสามารถทนความร้อนและรังสี UV ได้ดีครับส่วนปัญหาเรื่องเสียงเวลาฝนตกเนี่ยด้วยความที่วัสดุของเขาจะเป็นเทอร์โมพลาสติกก็เลยไม่สะท้อนเสียงนะครับแถมเป็นวัสดุที่คงทนอายุการใช้งานยาวนานถึง40 ปีเลยครับและสุดท้ายในเรื่องของงานดีไซน์ก็อย่างที่มีการคุยกันว่าจริงๆสโลปเนี่ยสามารถทำได้ถึง 0.6 องศาเลยนะครับซึ่งถือว่าต่ำมากๆแถมยังมีน้ำหนักเบาและมาพร้อมโปรไฟล์ที่เล็กและบางนะครับซึ่งถือว่าบางที่สุดในท้องตลาดเมื่อเทียบกับหลังคาประเภทที่สามารถจะขึ้นไปใช้งานบนพื้นที่ได้จริงนะครับหลังคาแบบนี้ก็เลยรองรับการทำ long span ได้เลยครับอีกจุดที่ถือว่าคิดมาดีมากๆคือการที่เขามีรางแล้วก็ท่อระบายน้ำซ่อนอยู่ภายในระบบหลังคาเลยนะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งรางระบายน้ำที่ขอบอาคารพอเป็นแบบนี้เนี่ยภาพรวมของงานดีไซน์ก็จะไม่เสียไปด้วยครับนอกจากนั้นถ้าบ้านหลังไหนอยากจะมีการติดตั้งงานระบบต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยหลังคาแฟลกก็รองรับนะครับเช่นเราอยากจะทำเป็นช่องแสงหรือว่าสกายไลท์ด้านบนนะครับอยากจะติดตั้งเป็นโซลาร์แพนเนลนะครับรวมถึงถ้าใครอยากจะทำสวนบนหลังคาหรือว่ากรีนรูฟเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้เองเนี่ยก็จะมีพื้นที่หลังคาของห้องนอนบนชั้น1ซึ่งเวลาที่เราขึ้นไปชั้น2เนี่ยเราสามารถจะเดินบนหลังคาได้เลยครับระบบหลังคาแฟลกจากแบรนด์ D1 เนี่ยถือว่าเป็น roofing solution ที่ครบวงจรตอบโจทย์งานดีไซน์ที่หลากหลายนะครับแล้วก็ทำให้งานออกแบบของเราเนี่ยไม่มีขีดจำกัดด้วยนะครับที่สำคัญคือเรามั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพนะครับเพราะว่าเขาได้ร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ระดับโลกที่เชี่ยวชาญด้านงานหลังคามากว่า100 ปีครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับแต่ว่าอยากให้แฮกพูดถึงทางเข้านิดนึงเพราะว่าจริงๆตรงนี้พี่เห็น1ประตูแล้วใช่ครับแล้วก็เหมือนมีบันไดที่มีอีก1ประตูด้วยใช่ครับก็เลยอยากรู้ว่ามันเข้าได้กี่ทางและแตกต่างกันยังไงบ้างฮะได้ครับก็คือจริงทางเข้าหลักของบ้านเราแบ่งเป็น3ทางนะครับทางที่1เป็นทางเข้าของเจ้าของบ้านเรามาจากข้างนอกสามารถใช้ดิจิทัลดอร์ล็อกเข้าไปด้านในเหมือนเปลี่ยนรองเท้าต่างๆเข้าไปในบ้านได้เลยเก็บเหมือนซ่อนเก็บรองเท้าอยู่เหมือนเป็นฟอร์เย่เล็กๆก่อนเข้าบ้านเซอร์เคิลด้านที่2ครับก็จะเป็นเหมือนทางเข้าของแขกที่เป็นด้านที่เป็นไฟด้านนี้ครับเหมือนเป็นเซอร์ซีนแบบเหมือนรีสอร์ทที่เดินเข้าไปก็เซอร์ไพรส์ซีนเจอสระว่ายน้ำต่างๆอีกทางนึงครับเป็นทางเซอร์วิสไปตลาดมาซื้อของหนักๆมาครับจะได้ไม่ต้องเดินผ่านตัวบ้านเดินเข้าช่องเสร็จไปทางครัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้แฮกพาเข้าทางแขกแล้วกันนะครับได้เลยครับซึ่งจริงๆก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นบันไดแล้วก็เหมือนดู approach ดู grand นิดนึงใช่ครับให้รู้สึกว่าเป็น main entrance นิดนึงครับใช่ครับโอเคครับอันนี้เปิดมาเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยงามนะครับใช่ครับเป็นเหมือนแบบเวลคัมโซนอีกมิตินึงครับแล้วก็พยายามจะสร้างมุมมองที่เป็นตัว U ของบ้านนะครับแล้วก็ด้วยความขอดเนี้ยมันเป็นขอดตัว U บริเวณสระว่ายน้ำต้องบริเวณนี้ครับที่เหมาะที่สุดเป็นส่วนที่กว้างที่สุดของบ้านแล้วก็เป็นส่วนที่เงาของตัวบ้านครับทอดผ่านตรงสระว่ายน้ำนี้ทำให้เวลาอยู่ในบ้านครับมันรู้สึกล่มและเย็นอยู่แล้วก็ถ้ามองจากในบ้านเข้ามาก็จะเห็นความสว่างของซีนนี้แล้วก็มันอยู่ได้ทั้งวันนะประมาณนั้นใช่ครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราตั้งใจเปิดไว้นะแต่ว่าในอนาคตก็คือที่แฮกบอกว่าถ้าเกิดมีบ้านเพื่อนบ้านมาตรงนี้เราจะทำเป็นแนวต้นไม้แล้วก็เหมือนเป็นระแนงกั้นไว้เพื่อบังซีนตรงโซนนี้แต่จริงๆแล้วตัวบ้านเราอ่ะสูงกว่าถนนประมาณ2 เมตรได้เลยครับแสดงว่าคือยืนยังไงก็มองไม่เห็นถึงบ้านเราเพราะว่ามันสูงกว่ากันแบบเยอะพอสมควรเลยครับในระดับถนนนะครับแสดงว่าสระว่ายน้ำเนี้ยยังมีความ private อยู่ในมุมมองของคนที่อยู่รอบๆนอกเราครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยก็จะเห็นฟอร์มว่าบ้านเป็นตัวอยู่ชัดเจนเลยนะครับใช่ครับแล้วก็จะเห็นตัวฟิตเนสที่อยู่ด้านหลังซึ่งฟิตเนสเนี่ยครับมันก็จะมองเห็นส่วนที่เป็นหน้าบ้านที่เป็นส่วนหน้าบ้านด้วยแล้วก็ยังอีกด้านนึงก็เห็นสระว่ายน้ำด้วยแสดงว่าฟิตเนสเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างสเปซหน้าบ้านและหลังบ้านแต่ตัวเนี้ยแยกออกจากตัวบ้านนิดนึงเพื่อให้รู้สึกเป็น private space อีกพื้นที่นึงเลยครับแต่ก็ถือว่าเป็นห้องที่พอเราขนาบด้วยต้นไม้กับสระวิวมันดีก็จะดีใช่ครับวิวก็จะดีด้วยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองตรงไปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเป็นตัวกระจกที่เป็นบานฟิกเลยนะครับแล้วก็ทะลุไปถึงประตูที่ออกไปส่วนหลังบ้านเลยใช่ครับก็คือเหมือนเราจะมองเห็นเหมือนประตูจะตรงกันแต่เข้าไม่ได้เพื่อเหมือนเบรกไว้แต่มองเห็นการเชื่อมต่อระหว่างสเปซหน้าบ้านถึงหลังบ้านแล้วก็อีกจุดนึงเราจะมองเห็นเป็นห้องนอนครับซึ่งเป็นห้องนอนของคุณแม่ใช่ครับก็คือลักษณะห้องนอนนี้เป็นเหมือนพูลวิลล่านิดนึงครับที่อยากให้เหมือนคุณแม่ได้ตื่นมาเห็นสระว่ายน้ำทุกวันประมาณนี้ครับแล้วก็ยังอยู่ในสเปซที่แบบรู้สึกผ่อนคลายเปิดหน้าต่างแบบยังลมเย็นๆอยู่อะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่ครับก็ย้ำอีกทีนึงว่าตรงนี้เนี่ยมันคือทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวพอมันถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยตัวบ้านก็คือจะบังแสงแดดจากตะวันตกตรงนี้ให้แล้วก็จะทำให้ฝั่งนี้ล่มใช่ครับทีนี้อยากถามดีเทลถึงตัวพื้นเด็กตรงนี้นิดนึงครับอันนี้เนี่ยเลือกเป็นไม้อะไรยังไงแล้วก็วิธีการในการที่เราฟินิชหรือว่าทำผิวมันเป็นยังไงครับอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับสำหรับพื้นแล้วก็สูกฟินิชชิ่งด้วยเหมือนวัสดุเคลือบที่เป็นออยล์ครับเพราะว่าด้วยความที่ออยล์มันสามารถแอบซอร์บไปกับพื้นไม้ได้เลยมันทำให้เหมือนกับว่าเวลาเกิดปัญหาในอนาคตที่แดดส่องอะไรเงี้ยครับจะได้ไม่ต้องแตกร้าวตัววัสดุอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็เลยใช้วัสดุที่เป็นออยล์แล้วก็เหมือนใช้ออยล์สีเข้มคอนทราสต์ไปกับตัวบ้านไปเลยอะไรเงี้ยครับเป็นซีนนึงเลยอะไรเงี้ยครับแต่ข้อเสียของออยล์ตัวนี้อย่างนึงก็คือมันจะกักฝุ่นได้ดีกว่าวัสดุที่เป็นแบบทั่วไปเลยครับแต่ลูกค้าเลือกใช้ไม้จริงเพราะว่ารู้สึกว่าอยากสัมผัสเหยียบตัวไม้จริงมากกว่าอุณหภูมิของความร้อนต่างๆก็จะน้อยด้วยแล้วก็แต่ไม้จริงก็ต้องเราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับบริเวณนี้ครับด้วยการที่เหมือนทำเป็นฟลอร์เดนลงไปด้านล่างครับแล้วก็เพื่อให้น้ำแอบซอร์บลงไปได้ตรงอันนี้จะเป็นร่องนิดนึงใช่เป็นร่องนิดนึงครับเพื่อให้น้ำลงไปได้เลยครับถ้าให้แฮกเล่าถึงเรื่องของงานระบบของสระว่ายน้ำนิดนึงได้ไหมฮะได้เลยครับพวกเซิร์ชแทงก์ต่างๆนี่คือก็คืออยู่บริเวณนี้เลยนะใช่ครับเซิร์ชแทงก์ต่างๆคือจะอยู่ใต้ของโซนฟิตเนสได้เลยใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวบ้านเรายกขึ้นมาสูงนะครับแสดงว่าด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ1.50 ถึง 2 เมตรประมาณนี้ใช่ไหมครับด้านล่างเนี่ยเราก็เก็บพวกปั๊มน้ำต่างๆเซิร์ชแทงก์ต่างๆอย่างนี้ได้เลยเพื่อมีช่างเข้ามาเซอร์วิสครับสามารถเดินทะลุข้างๆบ้านแล้วก็มาเสิร์ฟได้เลยครับก็เป็นหนึ่งในโจทย์ที่ลูกค้าต้องการให้มันเซอร์วิสง่ายด้วยจริงๆแล้วตัวบ้านของที่แฮกดีไซน์มาเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างเป็นระเบียบชัดเจนเลยนะครับมันก็จะมีทางซ้ายสุดจะเป็นแกนเซอร์วิสตรงกลางจะเป็นพื้นที่แกนของ
สมาชิกในบ้านที่ใช้ชีวิตกันนะครับแล้วก็ส่วนแกนขวาสุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแกนเหมือนของแขกก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้แฮกพาเข้าไปดูแกนด้านในที่อยู่ตรงกลางต่อครับได้เลยครับจากบูมเอาท์ดอร์ตรงริมสระว่ายน้ำนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในกันบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตภายในบ้านนะครับเป็นอีกแกนหนึ่งแล้วซึ่งแกนนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกแฮกไม่บอกพี่แล้วแหละว่ามันจะมีประตูทางเข้าใช่ครับอีกหนึ่งบานตรงนี้นะครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนโซลูชันหลักๆของลูกค้าเลยที่เข้ามาในบ้านนะครับทีนี้พื้นที่ตรงนี้ตอนที่เราดีไซน์เนี่ยมันรวมฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างเห็นเหมือนเป็นโอเพนแปลนเนอะใช่ครับก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็น living room ครับพื้นที่ก็จะแบบขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็จะเป็นส่วนของ dining room แล้วก็จะมีของ pantry ครับนี่เป็นแบบ pantry แบบหยิบน้ำหรือว่าล้างมืออะไรตอนทำอาหารได้แล้วก็ cooking ได้เบาๆครับบริเวณนี้ครับคือด้วยความที่เรียกเป็นแรกที่ต้องการก็คือต้องการแสงสว่างแล้วก็ลมธรรมชาติที่เหมือนนั่งอยู่ตรงนี้ลมเย็นตลอดเวลาเหมือนที่เราอยู่ตรงนี้ผมว่ามันอุณหภูมิมันโอเคเลยคือหมายถึงว่าไม่ต้องเปิดแอร์ก็สามารถอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยจริงๆก็คือแฮกดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดได้2ฝั่งใช่ครับตรงนี้ครับเหมือนพยายามจะเก็บมา10 เมตรนะครับเก็บไปฝั่งนี้หมดเลยเหมือนให้ตรงนี้เป็นโอเพนแบบกว้างๆเลยให้เห็นสเปซสระว่ายน้ำแบบเต็มๆนะครับครับใช่แล้วก็ด้านบนเองก็มีการเจาะช่องแสงด้วยนะครับใช่ครับฝั่งนี้ก็ยังคงได้อยู่ถึงแม้มันจะลึกเข้าไปหน่อยนะใช่ครับภาพรวมมันสว่างอยู่ครับตอนอยู่ในบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมันเป็นดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยตัวนี้ก็คือปริมาตรสูงมากแล้วก็เชื่อมต่อกับชั้น2ใช่ครับใช่ครับตรงด้านบนนี้เป็นเหมือนสะพานที่เป็นทางเดินเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ยังสามารถมองเห็นข้างล่างว่าแอคทิวิตี้ที่อยู่ในบ้านเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรครับทีนี้อยากถามเรื่องของอินเทียร์ดีไซน์บ้างครับด้านหลังก็จะเห็นเลยว่ามีโทนสีที่เชื่อว่าน่าจะเป็นรีเควสจากเจ้าของเลยก็คือสีชมพูกับสีเขียวนะฮะใช่ครับด้วยความที่ตัวบ้านนะครับมันเป็นความแบบมีความเท่ๆเป็นความเหลี่ยมๆแบบโมเดิร์นแบบทำเด็ดแล้วอะครับด้านในเนี่ยอยากจะปรับอีกมูดนึงให้มีความแบบนุ่มๆหน่อยละมุนนิดนึงครับก็เลยคุณไปเปิ้ลรู้สึกว่าชอบโทนสีที่เป็นสีชมพูและสีเขียวครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเขาชอบสีนี้แต่ความยากของมันก็คือเขียวแบบไหนและชมพูแบบไหนที่จะทำให้มันแมทกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรารู้สึกว่าจริงแล้วเขียวชมพูเป็นสีของดอกไม้และใบไม้อยู่แล้วมันเกิดมาคู่กันแต่แรกอยู่แล้วแต่เราอาจจะต้องเลือกให้มันเหมาะที่สุดหรือว่าโทนแบบไหนถึงจะเหมาะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับในผนังนี้ก็จะเป็นเหมือนสีชมพูใช่ไหมครับแล้วก็จะเติมด้วยหินที่เป็นสีเขียวซึ่งหินเนี่ยทางคุณแอปเปิลกับผมก็ไปเลือกเองที่ร้านซึ่งรู้สึกว่ามันจะพยายามจะเลือกหินที่ถูกชะตาที่สุดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เรามองเห็นตลอดเวลาเลยนะครับรู้สึกว่าตัวนี้แหละมันน่าจะเป็นเขียวที่พอดีแล้วก็อยู่กับชมพูที่เหมาะสมได้เลยนะครับแล้วก็เราก็ถูกเบรกด้วยสีเทาบางมิติเพื่อทำให้มันสีเทามันเป็นตัวกลางครับให้มันเบรนกับสีเขียวและสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอย่างโซฟาก็จะเทาๆใช่ครับหรืออย่างเก้าอี้บริเวณโต๊ะกินข้าวก็เป็นสีเทาใช่ครับเรื่องท็อปของหินนะครับที่เราใช้ก็คือตัวเป็นแพนทรีหรือเป็นตัวของตัวทานข้าวเนี่ยเราใช้หินที่เป็นหน้าตาเหมือนกันรวมถึงตัวตรงออฟฟิศคอฟฟี่เทเบิลตรงนี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนเรียกว่าเป็นเศษที่เหลือจากการทำท็อปต่างๆครับมาดีไซน์ใหม่เป็นตัวคอฟฟี่เทเบิลด้วยอะไรเงี้ยเหมือนก็1ก็คือเพื่อให้คอนเนคกันระหว่างของวัสดุแล้วก็2ก็คือเหมือนเพื่อจำกัดวัสดุที่เหลือใช้ครับจากไซต์งานมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ดูมีความต่อเนื่องกันใช่ครับและในส่วนของพื้นอันนี้เราเลือกเป็นวัสดุอะไรครับพื้นที่มีสีอ่อนนิดนึงเพราะว่าถ้าพื้นสีเข้มมากครับมันจะคอนทราสต์กับโทนชมพูกับโทนเขียวที่เราดีไซน์ไว้ก็เลยต้องพยายามหาวัสดุที่มีความสีเบจลงมานิดนึงครับก็นี่เป็นเอนจิเนียริงวูดนะครับแล้วก็พยายามเลือกโทนสีที่มีความดรอปลงมากว่าปกตินิดนึงเพื่อให้ภาพรวมยังเป็นสีที่นุ่มๆละมุนอยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้จะให้แฮกพาเข้าไปดูด้านในส่วนของ pantry แล้วก็โถงบันไดต่อได้เลยครับก็ให้แฮกพามาดูพื้นที่ส่วนของ pantry นะครับก็ยังคงเห็นการใช้สีเขียวที่มันต่อเนื่องมานะใช่ครับแล้วก็ด้านหลังก็ชมพูด้วยใช่ครับก็จะมีผสมผสานระหว่างสีเขียวแล้วก็หน้าบานที่เป็นสีเทาครับแล้วก็มีท็อปหินที่คอนเนคกับตัว living room เมื่อกี้แล้วก็มีผนังเขียวแล้วก็แบ็คกราวด์ที่เป็นสีชมพูด้านหลังนะครับเหมือนพยายามจะแทรกให้เป็นเหมือนเป็นเพลนนะครับเช่นเพลนแนวนี้สีเขียวด้านหลังสีชมพูแล้วก็แทรกด้วยสีเทาอะไรเงี้ยครับเหมือนสร้างเป็นมิติของการวางสเปซของการออกแบบภายในนะครับใช่ครับแล้วก็ตัวไอแลนด์ก็อาจจะมีทำเป็นแบบขอบโค้งมนใช่ครับให้มันคอนเนคกับตัวบันไดแล้วก็ตัวทานข้าวที่เป็นวงกลมนะครับใช่ครับจริงๆก็ถือว่าพื้นที่ในส่วนของไอแลนด์หรืออย่างเคาน์เตอร์ที่ทำเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะใช่จริงๆเจ้าของบ้านเขา
ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับก็คือจริงๆเราตอนนี้เหมือนเจ้าของบ้านเหมือนชอบแบบเหมือนอาจจะแบบคุกกิ้งอะไรเงี้ยครับทำขนมทำอาหารบางส่วนอะไรเงี้ยครับก็แผนที่เนี่ยก็เป็นที่ที่ใหญ่เหมือนกันหรือว่ามานั่งทานข้าวเร็วๆกับบริเวณนี้ได้อะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็มีทั้งเตาแก๊สมีส่วนของซิงค์แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็มีสโตเรจเก็บของได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็คือสามารถใช้งานเรียกว่าเราอยู่ตรงนี้ได้เลยเลยครับแต่จริงๆมันก็มีห้องครัวด้วยนะครับอยู่ด้านหลังที่เป็นครัวไทยซึ่งบริเวณด้านหลังของที่เราเห็นนะผนังแผงสีชมพูนะครับด้านหลังอาจจะเป็น2ห้องก็คือจะเป็นห้องสโตเรจ1ห้องแล้วก็เป็นคิทเช่น1ห้องซึ่งคิทเช่นนะครับก็คอนเนคกับเซอร์คูลเลชันที่เราเดินมาจากหน้าบ้านที่ด้านข้างที่จอดรถอะครับเดินขึ้นมาเหมือนในกรณีที่เราถือของสดมาอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้ไม่ต้องผ่านในบ้านเดินเข้าหลังบ้านได้เลยครับแล้วก็ฝั่งซ้ายของเราเนี่ยครับก็จะเป็นห้องคุณแม่แล้วก็ห้องนอนคุณแม่เองก็จะมีห้องน้ำในตัวใช่ครับแต่ห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่แชร์กันกับส่วนกลางได้ใช่ครับตรงนี้จะเห็นมี1ประตู1ประตูแล้วก็ในห้องน้ำก็สามารถมีอีก1ประตูที่คอนเนคกันได้ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเดินลึกเข้าไปสุดเลยก็จะเจอกับประตูที่ออกไปส่วนหลังบ้านใช่ครับก็เป็นประตูที่อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าในตอนออกแบบแรกๆเลยครับทางผมเนี่ยปิดอันนี้เป็นแบบทางตันเลยแต่หลังจากเขียนรู้สึกว่าประตูนี้มันมีประโยชน์ในการที่คอนเนคระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านทางแลนด์สเคปเลยพยายามเลือกที่จะเปิดประตูนี้ขึ้นมาแล้วทำสะพานเชื่อมไปด้านหลังครับแลนด์สเคปก็เหมือนเป็นการระเบิดวิธีคิดของเราเหมือนกันที่พยายามจะเชื่อมต่อระหว่างบ้านกับสวนเข้าไปด้วยกันเหมือนกันครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆประตูนี้เนี่ยเดินไปก็คือขึ้นสะพานเลยใช่ครับประมาณแต่สมมติถ้าเกิดเราปิดไปเนี่ยวิธีการที่จะ access เข้าสวนได้เนี่ยมันต้องเดินอ้อมอะไรใช่ครับต้องผ่านห้องครัวใช่ครับออกไปข้างหลังเลยครับใช่ก็จริงๆก็จะมีข้อดีข้อเสียในเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือว่าความปลอดภัยแบบนี้ใช่ครับแต่ว่าพี่ว่ามันก็เชิญที่เราออกไปใช้สวนใช่ครับรู้สึกว่าไม่ต้องเดินลำบากเลยครับทำให้เหมือนส่วนด้านหลังบ้านถูกใช้งานมากขึ้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะขึ้นไปชั้น2กันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแวะคุยกันตรงบริเวณบันไดกันนิดนึงนะครับบันไดจะเห็นว่าฟอร์มเป็นแบบ sculptural form สวยงามเลยนะฮะก็เป็นแบบสไปรัลขดวนขึ้นไปนะครับโจทย์หนึ่งของทางคุณเปิ้ลนะครับไม่ชอบบันไดที่ถูกขนานด้วยผนัง2ด้านเหมือนไม่อยากให้ถูกบีบอะครับเดี๋ยวต้องการให้มีความแบบโล่งๆหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่ลักษณะของบ้านที่เป็นแนวยาวอยู่แล้วลักษณะของ double space ของพื้นที่บ้านมันเป็นโถงสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าการที่ทำบันไดที่เป็นสไปรัลหรือตรงกลางที่ลักษณะเหมือนสเกลเจอร์พอดีครับมันดูแมทช์กับตัว area หรือว่า space ตรงนี้มากๆเลยครับตรงนี้เราก็เลือกเป็นบันไดเหล็กก่อสร้างได้ง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็กูดด้วย finishing ด้วยพวกแบบผนังเบาต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ท็อปด้วยไม้จริงอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆมันมีส่วนของบันไดที่เราก็พยายามจะให้มันแตะใช่ครับเชื่อมกับตัวเคาน์เตอร์นิดนึงนะครับให้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ด้วยครับซึ่งเราก็ตั้งใจให้ตัวกันโตกเนี่ยมันเป็นแบบทึบด้วยสีขาวหมดเลยใช่ครับตัวงานเป็นเหมือนสเกลเจอร์ชิ้นนึงที่แบบเป็นเกลียวขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเห็นฟอร์มของบันไดชัดเจนใช่ครับแล้วก็เรามาทำแบบมาพลิกมาอีกด้านนึงที่จะเห็นแนวสเต็ปบันไดเขาที่เป็นไม้ให้มันมีความคอนทราสต์กันประมาณนั้นครับจริงพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันก็เป็นแบบโฟกัสพอยต์เวลาเราเดินเข้าบ้านใช่ครับก็จะแบบปลายสายตาก็จะมาเห็นบันไดนี้เลยใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวให้แฮกพาไปดูชั้น2ก่อนได้เลยครับจริงตรงนี้ก็ซีนดีครับพื้นที่ที่เห็นสเปซทั้งหมดของบ้านความสัมพันธ์ระหว่างบ้านที่คอนเนคกันระหว่างผู้คนในบ้านการที่ได้คุยกันเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นการสร้างพื้นที่ของครอบครัวที่ดีได้เหมือนกันนะครับเราพยายามจะสร้างวิธีคิดของการทำแบบเจอร์นี่ของการเข้าถึงเป็นซีนนะครับแล้วก็มาเจอสเปซความแบบว้าวต่างๆอะไรเงี้ยจริงๆเราพยายามออกแบบบ้านให้เหมือนฟีลลิ่งแบบรีสอร์ทเหมือนกันที่มีทางแบบเซอร์วิสมีทางแบบทางของแขกที่เข้ามาเจอสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทางที่งานจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาเจอซีนที่เป็นสเปซเหมือนสร้างให้มันความเปิดว้าวเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยเลยครับประมาณนี้ครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอกับเป็นคอริดอร์โถงยาวๆที่อยู่ชิดมาด้านนี้ของตัวบ้านเลยใช่ครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จริงๆแฮกมีบอกแล้วแหละว่าดีไซน์ลักษณะเหมือนเป็นสะพานใช่ครับเราก็สามารถจะคอนเนคกับคนที่อยู่ข้างล่างได้ตลอดแนวเลยใช่ครับก็คือจากทางเดินที่เราเดินขึ้นมานะครับจะคอริดอร์เนี่ยครับจะถูกแจกเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหน้าจะเป็นห้องนอนมาสเตอร์เบดรูมและด้านหลังจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงอยู่ที่ด้านหลังของพื้นที่นะครับแล้วก็คอริดอร์นี้ถูกเบิ้ลอีกคอริดอร์นึงที่ซ้อนอยู่ด้านหลังอีกทีนึงนะครับด้านข้างเพื่อทำให้
ฝั่งเนี่ยเป็นฝั่งเซอร์วิสแล้วก็เหมือนระเบิดระแนงอีกชั้นหนึ่งด้วยที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเซอร์วิสโซนด้วยแล้วเหมือนบังพวกแอร์คอนดิชันต่างๆด้วยแล้วก็เหมือนบังแสงแดดจากทิศตะวันตกได้ด้วยอะไรเงี้ยครับโดยที่วัสดุที่เราใช้คือใช้เป็นพวกโฟมบัวต่างๆหนึ่งก็คือมีน้ำหนักเบาทำจากโรงงานได้เลยแล้วก็ติดตั้งหน้างานได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักโครงสร้างของบ้านไม่หนักด้วยใช่ครับตัวนี้เราก็จะไปเห็นจากรูปด้านของตัวบ้านใช่ครับก็จะมีการดีไซน์เป็นจังหวะริทึมแพทเทิร์นใช่ครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่แฮกก็พยายามนึกถึงการลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านใช่ครับโดยก็คือเหมือนการเบิ้ลคอริดอร์นะเบิ้ลแผงอีกชั้นนึงบัฟเฟอร์อีกทีก็คือทำให้ลดความร้อนที่มาจากทิศตะวันตกได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นความร้อนหลักๆที่ของบ้านหลังนี้โดยด้วยความที่บ้านหลังนี้มันยาวทิศตะวันตกด้วยอะไรเงี้ยครับการวิธีนี้ก็ทำให้ลดความร้อนได้สูงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปอีกฝั่งนึงฮะก็เรามีคุยกันสั้นๆแล้วแหละว่ามันก็จะมีคอริดอร์อีกเช่นเดียวกันใช่ครับหรือจะมองว่ามันเป็นระเบียงที่เชื่อมระหว่างห้องนอน2ห้องก็ได้ใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็ทำหน้าที่เป็น2อย่างคือทั้งคอริดอร์แล้วก็เป็นฟังก์ชันได้ด้วยก็คือฟังก์ชันก็คือเหมือนเป็นชายคาของชั้น1ด้วยแล้วก็เป็นคอริดอร์ของด้านบนเป็นพื้นที่สวิตช์ของกระจกต่างๆที่อยู่ชั้น2ได้ด้วยสมมติเกิดอยากจะเช็ดกระจกอะไรอย่างนี้นะใช่ครับก็คือมันเป็นเหมือนคอริดอร์เอ็กซ์กับฟังก์ชันได้ด้วยตรงบริเวณนี้ครับแล้วก็บริเวณนี้ครับเป็นหน้าที่ของเป็นเฟรมวิวขนาดใหญ่ที่เราตั้งใจให้เหมือนเป็นการเดินผ่านบริบทเดินผ่านผู้คนหรือเห็นแสงธรรมชาติต่างๆทุกครั้งที่เราเดินเข้าไปในห้องนอนเลยนะครับเราจะรู้สึกว่าเราได้เห็นธรรมชาติหรือเห็นคอนเทกต์อยู่ตลอดเวลาเลยครับแล้วก็ตรงปลายก่อนที่จะเข้าไปที่ Master Bedroom เนี่ยอันนี้มีฟังก์ชันเป็นแบบหิ้งพระใช่ไหมครับใช่ครับคน Apple requirement ด้วยอยากให้ห้องพระแบบว่ามองเห็นจากภายนอกหรือว่าเราสามารถมองเห็นห้องพระได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องเก็บไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็นหิ้งพระขนาดใหญ่เหมือนกันครับที่อยู่ใกล้ๆทางเดินของเราเพื่อทำให้ก่อนที่จะเข้าห้องนอนครับได้เห็นพระก่อนได้ไหว้พระก่อนเข้าห้องนอนได้ด้วยครับบนชั้น2นี่ก็จะมี2ห้องนอนนะครับก็จะมี Master Bedroom กับห้องนอนรองที่เป็นของน้องนะครับให้แฮกพูดถึงการดีไซน์ห้องนอนรองก่อนครับห้องนี้จะมีความสเปเชียลอย่างหนึ่งคือเห็นส่วนหลังบ้านห้องนี้ก็จะมีเหมือนพื้นที่ต่างๆเช่นห้องน้ำในตัวห้องแต่งตัวแล้วก็มีระเบียงเหมือนกันก็คือจึงตรงนี้ครับบริเวณนี้ที่เราเห็นก็คือจะคอนเนคกับห้องนอนรองได้เลยออกมาเดินข้างนอกที่เป็นบริเวณที่เป็นหลังคาที่เป็นหลังคาแฟลตตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ออกมาเชื่อมโยงหาด้านหน้าบ้านได้ด้วยเลยครับก็คือมันจะมีส่วนของประตูที่เราเปิดออกมาแล้วก็หลังคาที่แฮปป้าก็คือหลังคาเหมือนหลังคาห้องนอนคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับหลังคาเรียบๆตรงนั้นก็เป็นหลังคาของแฟลตแต่ว่าก็คือสามารถมาเดินใช่ครับเดินข้างบนได้เลยจริงๆอย่างความแข็งแรงของตัวหลังคาแฟลตเนี่ยถ้าเกิดพี่เอาเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้อะไรมาวางมันยังพอได้ไหมพอได้ครับแต่ต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าเรียกว่าปลายมันครับไม่แหลมเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นลักษณะของเป็นเหมือนแผ่นยางครับแสดงว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแบบเป็นแบนเรียบหน่อยก็จะวางได้ปกติใช่ครับแต่ว่าคือเรื่องการรองรับน้ำหนักเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับซึ่งคนยืนได้เลยในนั้นเลยใช่ครับแล้วก็จริงๆถ้าเราอยู่ตรงมุมของตรงหลังคาแฟลตตรงนี้มองมาก็จะเห็นเหมือนระเบียงของฝั่งห้องนอน Master Bedroom เหมือนกันใช่ครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีสวนซึ่งจะมองเห็นสวนอีกด้านหลังได้ด้วยครับใช่โอเคครับเดี๋ยวจากตัวนี้ให้แฮกพาเข้าไปดูห้องนอนหลักครับได้เลยครับตอนนี้ก็เข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับผมเป็นห้องนอนที่โทนสีน่ารักมากๆครับใช่ครับแล้วก็จะเห็นความแบบโค้งต่างๆที่ถูกแอดเข้ามานะใช่ครับก็คือด้วยความที่ตัวบ้านมันมีความแบบแข็งๆหน่อยโมเดิร์นนิดนึงอะไรเงี้ยครับด้านในก็เลยพยายามถูกซอฟต์ลงนิดนึงด้วยโทนสีที่เป็นโทนสีหลักของบ้านก็คือโทนสีเขียวและชมพูนะครับแล้วก็เราอาจจะมีความใส่เคิร์ฟหรือโค้งมนนิดนึงครับเพื่อทำให้ห้องมันดูแบบละมุนขึ้นนุ่มขึ้นก็จะมีทั้งในส่วนของผนังบริเวณหัวเตียงนะครับที่เขาทำโค้งแล้วก็ผนังนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะแบบเป็น CNC อย่างนี้ป่ะใช่ครับเป็นซอร่องขึ้นมาเพื่อทำเป็นโค้งให้เป็นเหมือนละมุนแบบนุ่มๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เคิร์ฟขอบตู้ต่างๆก็จะมีความมนเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมไฮไลท์ของห้องเหมือนกันใช่ครับก็คือแฮกจะทำเป็นลักษณะเป็นอาร์คโค้งฟีลลิ่งมันเป็นเหมือนเบย์วินโดว์อย่างนี้เนาะใช่ครับอาจจะนั่งทำงานด้วยหรือนั่งนอนเล่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับบริเวณตรงบริเวณนี้เพื่อให้คอนเนคกับตัวด้านนอกได้อะไรเงี้ยครับก็สเปซก็คือจะกว้างพอที่จะนั่งเหยียดขาได้บริเวณนั้นได้เลยครับและสเกลก็กว้างพอสมควรเหมือนกันครับและนี้ก็จะมองไปเห็นวิวของระเบียงกับสระว่ายน้ำถึงสระว่ายน้ำใช่ครับก็คือเป็นมาสเตอร์เบดรูมที่มองเห็นตัวบ้านทั้งหมดได้หมดเลยใช่ครับครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูใช่ไหมฮะที่ซ่อนไว้ครับผมประตูเนี้ยก็เหมือนประตูที่เป็นฉากที่กั้นโซนแล้วก็กั้นแอร์เลยด้วยระหว่างโซนที่เป็นของห้อง walk-in closet กับห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับเวลาอยู่ในห้องนี้ก็เหมือนจะคอนโทรลแอร์หรือคอนโทรลอุณหภูมิได้พอเปิดไปก็จะไปเจอส่วนอื่นๆได้ด้วยอะไรเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวให้แฮกพาไปดูข้างในครับได้เลยครับตอนนี้แฮกก็พาเข้ามาใน Master Bathroom แล้วนะครับก็เป็นห้องน้ำแบบไซส์ใหญ่เลยฮะใช่ครับก็ห้องน้ำเนี่ยครับเป็นห้องน้ำที่ถูก connect กับส่วนที่เป็น walk-in closet นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ใหญ่ก็คือจะมีเป็นบาร์ทับที่มองเห็นคอร์ดที่เป็นคอร์ดบริเวณนี้โดยที่ตนเรนชาวเวอร์ก็มองเห็นเหมือนกันตอนอาบน้ำเนี่ยครับเป็นเหมือนอิโมชันหนึ่งที่เราพยายามจะสร้างเข้ามาในบ้านนี้เป็นแบบบาวเดอรี่ของสเปซที่ถูกล้อมด้วยแบบเหมือนตัวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้แสงที่เข้ามาครับมาจากด้านบนอย่างเดียวแสดงว่าเวลาเกิดแบบฝนตกหรือมีแสงแดดเข้ามาครับเราจะถูกแบบความที่อยู่ในห้องสเปซเนี่ยจะเห็นแบบถึงแบบเวนนิ่งแบบวิวเปลี่ยนแปลงของสเปซที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเราอยากสร้างความสุขหนึ่งที่เกิดขึ้นกับในการอยู่ใช้ชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำที่อยู่ได้นานที่สุดเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆถ้าพูดถึงในเรื่องของการระบายอากาศการถ่ายเทหรือการฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้ก็ช่วยเยอะด้วยช่วยได้เยอะมากเพราะว่าหน้าต่างบานใหญ่มากๆแล้วก็หนึ่งไฮไลท์ของห้องน้ำก็คือกระเบื้องหน้าหนาวนี้จะเห็นว่าใช้เป็นกระเบื้องแบบแผ่นใหญ่เลยแผ่นใหญ่เลยก็คือด้วยความที่เหมือนเราต้องการให้เวลาเปิดประตูมาครับตรงนี้เป็นเหมือน focal point ของหนึ่งของตัวเราของเราเองก็คืออยากให้ผืนใหญ่มากๆอันนี้เลือกใช้ที่เป็นกระเบื้องหินนะครับแผ่นใหญ่ๆมีความต่อลายได้ด้วยแล้วก็หินเนี่ยต้องมีความแร่ที่เป็นสีเขียวเบาๆตามคอนเซ็ปต์ใช่ครับโดยที่ผนังเนี่ยก็จะคอนเนคกับผนังด้านหลังได้ด้วยซึ่งเป็นหินตัวเดียวกันครับทีนี้นอกเหนือจากห้องน้ำเนี่ยอยากให้พูดถึง walk-in closetเรื่องของดีไซน์ก่อนสีเนี่ยจะถูกคอนเนคกับตัวห้องมาสเตอร์เบดรูมที่เป็นสีชมพูก็จะมีความเคิร์ฟหรือความโค้งเข้ามาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตรงห้องแต่งตัวส่วนใหญ่แล้วลูกค้าต้องการแสงธรรมชาติเข้ามาครับเราเลยแชร์ริ่งคอร์ดตรงบริเวณห้องน้ำเนี่ยแชร์ริ่งระหว่างห้องแต่งตัวกับห้องน้ำด้วยนะครับเพื่อทำให้เห็นแสงธรรมชาติทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ยังสามารถทำงานหรือว่านั่งสมาร์ทแต่งหน้าได้เรามาปิดคลิปกันที่มุมนี้นะครับแฮกซึ่งก็เรานั่งห้อยขาถ้าใครยังจำตอนต้นคลิปได้ที่แฮกบอกว่ามีความต้องการข้อหนึ่งของเจ้าของบ้านก็คืออยากมีมุมนั่งห้อยขาเลยใช่ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นมุมชั้น2แล้วเราก็มองเห็นวิวโดยรอบก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราสามารถจะเชื่อมโยงกับคอนเท็กซ์หรือว่าบริบทโดยรอบได้ชัดเจนเลยนะใช่ครับยิ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆมีนกบินไปมาขนาดพี่เพิ่งมาที่นี่เรายังรู้สึกว่ามันกระทำกับเราแล้วก็ทำให้เราได้รับพลังหรือได้รับความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงมาถึงเรานะใช่ครับคือจริงแล้วผมมาดูไซต์ที่นี่หลายรอบเหมือนกันครับแต่วันนี้ที่เรามานั่งคุยกันนะเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมมากการที่เข้าใจคอนเทกต์ครับมันสามารถทำให้เราได้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เกิดขึ้นคงรู้สึกแบบมันพูดถึงเหมือนความสุขที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงๆนะครับแบบว่าเหมือนเรารู้สึกดีใจแทนเจ้าของบ้านจริงๆที่งานออกแบบของเราครับได้แบบส่งต่อเรื่องราวเนี่ยให้กับเขาให้เขาได้อยู่ในสเปซอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบมันถูกต้องและเหมาะสมแล้วก็เราถูกจัดการแอเรียทุกอย่างครับให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นี้จริงๆนะครับทีนี้ต้องถามแพกว่ามุมห้อยขาที่เจ้าของรีเควสต์มาเนี่ยทำไมถึงเลือกให้มาอยู่ตำแหน่งนี้จุดนี้ของบ้านครับจริงๆแล้วการเลือกตำแหน่งนี้ครับมันก็เกิดจากวัน3ปัจจัยด้วยกันนะคืออันที่1ก็คือใกล้กับห้องนอนหลักของเจ้าของบ้านที่2คือมองเห็นสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนแล้วก็มองเห็นพื้นที่ของบ้านทุกแอเรียเลย living room ห้องคุณพ่อคุณแม่ห้องน้องสาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันก็คือสุดท้ายคือยังมองเห็นคอนเทกต์อยู่ยังเห็นบริบทรอบข้างอยู่ยังมีความเชื่อมโยงกันระหว่างคนอยู่อาศัยภายในแล้วก็พื้นที่เพื่อนรอบข้างหรือบริบทที่เกิดขึ้นด้านรอบข้างด้วยเลยครับก็เป็นมุมที่มันได้ครบทุกอย่างจริงๆนะใช่ครับคือสมมติแค่เราเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งโน้นก็ไม่ได้หรือไปหันอีกแกนนึงก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ครับแล้วพี่เองจะเห็นว่ามันมีภาพนิ่งที่แฮกก็ให้พี่หนุ่มช่างภาพมาถ่ายเนอะซึ่งอันนั้นมีเจ้าของบ้านมานั่งตรงนี้จริงๆเลยใช่ครับเหมือนผมอยากจะเหมือนสานฝันคุณเจ้าของบ้านนะครับพี่เปิ้ลนะครับว่าอยากให้ได้มานั่งมุมนี้จริงๆแล้วขอเก็บภาพนี้ไว้เพราะว่าเหมือนเป็นหนึ่งใน requirement ตั้งแต่แรกที่แบบทางเจ้าของบ้านแบบเน้นย้ำว่าขอมุมนี้จริงๆนะแล้วว่าพอมันสำเร็จแล้วผมอยากจะเหมือนอยากให้ภาพมันแฟลชแบ็กกลับมาเป็นภาพของจริงนะครับมันก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้มากผมรู้สึกว่า complete ในการออกแบบมากๆเลย